สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่าไตอักเสบ IgA มีการรักษาอย่างไรค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวหมอขอเล่าเกี่ยวกับไตอักเสบ IgA ก่อนนะคะจะมีหลายท่านนะคะสงสัยว่ามีอาการแบบนี้ใช่ไตอักเสบ IgA หรือเปล่านะคะโดยการที่จะบอกว่าเป็นไตอักเสบ IgA อะค่ะส่วนใหญ่แล้วมักจะหมายถึงในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับการยืนยันจากการตัดชิ้นเนื้อไตแล้วนะคะคุณหมอจะบอกท่านค่ะว่าผลจากการตัดชิ้นเนื้อไตอะค่ะยืนยันว่าท่านเป็นไตอักเสบ IgA นะคะหรือว่าอาจจะมีบางท่านนะคะที่อาจจะไม่ส่งตัดชิ้นเนื้อแต่ว่ามักจะสงสัยในกรณีที่ว่าตรวจปัสสาวะแล้วก็เจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะบ่อยๆหลายๆครั้งนะคะซึ่งถ้าเกิดท่านไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นนะคะเช่นไม่ได้มีความดันสูงนะคะค่าการทำงานของไตปกติอย่างเงี้ยค่ะคุณหมออาจจะไม่ได้ให้รับการตัดชิ้นเนื้อไตนะคะแต่ว่าจะต้องมีการเฝ้าระวังมีการดูแลตัวเองเพิ่มเติมค่ะซึ่งในกรณีนี้นะคะก็อาจจะแค่สงสัยว่าท่านจะเป็นไตอักเสบ IgA ซึ่งอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะซึ่งการที่จะยืนยันว่าเป็นไตอักเสบ IgA ค่ะอย่างเดียวเลยนะคะว่าจะยืนยันว่าท่านเป็นไตอักเสบ IgA แน่ๆนะคะก็คือการที่ต้องไปรับการตัดชิ้นเนื้อไตแล้วนะคะโดยไตอักเสบ IgA ค่ะคนไข้จะมาด้วยกันได้หลายแบบนะคะแล้วก็การรักษาก็จะแตกต่างกันไปขึ้นกับว่าณสถานการณ์ตอนนั้นนะคะผู้ป่วยเป็นยังไงนะคะอย่างเช่นว่าในกรณีแรกนะคะอย่างที่หมอบอกไปก็คืออาจจะเป็นคนที่แข็งแรงสบายดีนะคะแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเป็นโรคไตนะคะอาจจะเจอได้จากการตรวจสุขภาพนะคะเช่นปีนี้นะคะอยากจะไปตรวจสุขภาพดูซะหน่อยปรากฏว่าตรวจแล้วทุกอย่างก็ปกติหมดเลยนะคะตรวจเลือดเช็คค่าการทำงานของไตก็ปกติเช็คอย่างอื่นปกติหมดเลยปรากฏว่าไปดูผลปัสสาวะก็เจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะคะในลักษณะที่ยังไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนนะคะพอตรวจปัสสาวะค่ะแล้วเจอเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะนะคะหมอก็มักจะแนะนำมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะก็ถ้าเกิดตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ยังเจอเม็ดเลือดแดงอีกนะคะอันนี้จะต้องหาสาเหตุเพิ่มเติมนะคะซึ่งถ้าเกิดไม่เจอสาเหตุใดๆนะคะที่คิดว่าจะเป็นสาเหตุของเม็ดเลือดแดงเช่นไม่เจอนิ่วในทางเดินปัสสาวะไม่เจอก้อนเนื้อใดๆนะคะก็น่าจะสงสัยว่าท่านมีปัญหาเรื่องของไตอักเสบ IgA โดยถ้าเกิดว่าสงสัยแค่เป็นแบบนี้นะคะบางทีเราจะไม่ได้ส่งตัดชิ้นเนื้อไตนะคะแต่ว่าจะต้องดูให้แน่ใจนะคะว่าท่านยังไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงของการที่จะทำให้ไตของท่านแย่ลงในช่วงเวลาอันไม่นานนะคะอย่างเช่นว่าต้องไปดูความดันนะคะควรจะมีเครื่องวัดความดันที่บ้านค่ะแล้วก็วัดความดันบ่อยๆนะคะอย่าให้ความดันเกิน130/80นะคะรวมทั้งถ้าเกิดท่านจะต้องมีค่าเลือดนะคะการทำงานของไตก็คือค่าเครียตินินค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะคะปริมาณปัสสาวะปกตินะคะไม่ได้ว่าปัสสาวะออกน้อยลงนะคะรวมทั้งไม่ได้มีอาการที่เป็นโรคไตนะคะก็คือไม่มีอาการบวมนะคะบวมของไตจะเป็นบวมกดบุ๋มบวมเท้าสองข้างนะคะถ้าไม่ได้มีอาการใดๆต่างๆต่อไปนี้นะคะต่อให้เป็นโรคไต IgA ในระยะนี้ค่ะเรายังไม่ได้มียาใดๆนะคะก็จะมีแต่ว่าควรจะต้องรับรู้นะคะว่าตัวเองอาจจะมีปัญหาในอนาคตว่าตัวโรคอาจจะมีการกำเริบได้นะคะดังนั้นการกำเริบค่ะก็มักจะสังเกตได้จากเช่นว่าวัดความดันอยู่ดีๆนะคะเป็นปกติอยู่ดีๆนะคะความดันก็110 120อยู่ดีๆนะคะสมมติทำไมช่วงนี้ความดันเกิด150ขึ้นมานะคะหรือว่าช่วงนั้นสังเกตปัสสาวะของตัวเองนะคะจากบางทีก็เป็นปัสสาวะปกติกลายเป็นเริ่มมีปัสสาวะสังเกตว่ามีปัสสาวะปนเม็ดเลือดแดงอันนี้อาจจะจำเป็นจะต้องไปหาคุณหมอก่อนนัดนะคะดังนั้นไตอักเสบ IgA ในระยะนี้ค่ะยังไม่ต้องการรักษาใดนะคะเพียงแต่ว่าต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูตัวเองให้เป็นนะคะว่าช่วงไหนที่อาจจะสงสัยว่าไตอักเสบกำเริบต้องไปหาคุณหมอก่อนนัดค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไตอักเสบ IgA นะคะที่คุณหมอสงสัยแล้วว่าท่านอาจจะมีการดำเนินโรคที่ไปสู่การเป็นไตเรื้อรังอาจจะมีค่าการทำงานของไตที่มีโอกาสจะแย่ลงเร็วมากกว่าปกติได้นะคะอันนี้จำเป็นจะต้องมาดูแลกันมากขึ้นนะคะมักจะเป็นในกรณีที่ค่าการทำงานของไตค่ะณตอนนั้นก็คือมีไตเสื่อมอยู่แล้วนะคะหรือว่าตรวจแล้วค่าตัวโปรตีนในปัสสาวะเนี่ยค่ะมีปริมาณมากกว่า1 กรัมต่อวันนะคะโดยแบบนี้นะคะก็ต้องมาดูเรื่องของ
ความดันนะคะต้องคุมความดันซึ่งเป้าหมายในการคุมความดันค่ะคุณหมอมักจะพยายามให้ยาเพื่อที่จะควบคุมความดันให้น้อยกว่า130/80นะคะแล้วก็ต้องให้โปรตีนในปัสสาวะค่ะน้อยกว่า1 กรัมต่อ24 ชั่วโมงนะคะโดยยาที่เลือกใช้ค่ะมักจะเลือกใช้ยาในกลุ่มของ ACEI แล้วก็ ARB เป็นอันดับต้นๆถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้มีข้อห้ามใดๆนะคะอย่างไรก็ตามการปรับยาความดันนะคะอันนี้ให้คุณหมอเป็นคนปรับให้นะคะท่านมีหน้าที่ในการทานยาที่คุณหมอให้นะคะวัดความดันไปให้คุณหมอดูค่ะแล้วก็ไปหาคุณหมอตามนัดนะคะนอกจากนี้ยังจำเป็นจะต้องทำอย่างอื่นด้วยนะคะเช่นควบคุมอาหารเค็มนะคะควบคุมอาหารไขมันค่ะรวมทั้งงดสูบบุหรี่ด้วยนะคะในผู้ป่วยไตเรื้อรังในระยะนี้นะคะอาจจะมีบางช่วงนะคะที่คุณหมอแนะนำรับยากดภูมิเนื่องจากว่าอาจจะมีบางช่วงที่ค่าการทำงานของไตเปลี่ยนแปลงแล้วคุณหมอสงสัยว่าตอนนี้ค่ะนอกจากว่าเป็นไตอักเสบ IgA แล้วตอนนี้อาจจะมีอาการที่ตัวโรคไตเนี่ยค่ะกำเริบอยู่นะคะคุณหมอจะแนะนำเรื่องของยากดภูมิได้ซึ่งยากดภูมิค่ะก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายตัวนะคะนอกจากนี้การรักษาอื่นๆนะคะเช่นการให้ฟิชออยล์นะคะน้ำมันปลาในบางการศึกษานะคะก็ถือว่าได้ประโยชน์นะคะแต่ในบางการศึกษาก็บอกว่ายังไม่มีประโยชน์นะคะดังนั้นในคำแนะนำค่ะบางทีคุณหมอก็อาจจะแนะนำให้อย่างเช่นในกรณีที่ให้ยากลุ่ม ACI ARB นะคะซึ่งเป็นยาความดันแล้วปรากฏว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะยังเกิน1 กรัมในระยะเวลาประมาณสักอาจจะ3 เดือน6 เดือนไปแล้วนะคะคุณหมอจะเริ่มแนะนำให้ทานฟิชออยล์ได้นะคะนอกจากนี้ในบางท่านนะคะอาจจะไปเคยได้ยินมาว่าการตัดต่อมทอนซิลดีหรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือมีข้อมูลนะคะว่าการศึกษาในประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาก็นำคนไข้ที่เป็นทอนซิลอักเสบเรื้อรังนะคะไปตัดต่อมทอนซิลร่วมกับการให้ยากดภูมิค่ะแล้วปรากฏว่าในการศึกษาของในประเทศญี่ปุ่นค่ะปรากฏว่ามีประโยชน์นะคะอย่างไรก็ตามจะมีการศึกษาอีกหลายๆการศึกษาตามมานะคะที่ยังพบว่ายังไม่ได้มีประโยชน์ในการตัดต่อมทอนซิลออกชัดเจนนะคะดังนั้นในขณะนี้ค่ะการตัดต่อมทอนซิลยังไม่ใช่การรักษาที่เป็นมาตรฐานนะคะอาจจะมีการเลือกใช้ในคุณหมอที่แนะนำผู้ป่วยบางรายเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ป่วยไตอักเสบ IgA นะคะที่ถ้าเกิดว่าท่านมาแบบไตรั่วนะคะก็คือเป็นการที่มาด้วยอาการบวมแบบบวมมากๆเลยนะคะบวมกดปุ่ม2 ข้างชัดเจนนะคะบวมเท้าบวมหลังเท้าแบบนี้นะคะแล้วก็ตรวจปัสสาวะค่ะปรากฏว่ามีโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากๆเลยนะคะเช่นมากเกิน3 ถึง 4 กรัมต่อวันแบบนี้นะคะในกลุ่มนี้ค่ะมักจะได้รับยาในกลุ่มยาสเตียรอยด์นะคะซึ่งถ้าเกิดท่านใดได้รับยากดภูมิยากลุ่มสเตียรอยด์ค่ะท่านจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองนะคะอาหารนะคะจะต้องให้สะอาดนะคะสดสะอาดใหม่เสมอนะคะระวังการติดเชื้อค่ะนอกจากนี้ยังมีคนไข้อีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นกลุ่มของ IgA ค่ะที่มักจะได้รับการแนะนำไปตัดชิ้นเนื้อไตนะคะกลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่ตอนแรกแข็งแรงสบายดีนะคะไม่เคยเป็นโรคไตนะคะแล้วก็อยู่ๆมาตัดชิ้นเนื้อไตนะคะแล้วก็เจอว่าในผลการตัดชิ้นเนื้อไตเนี่ยค่ะไตของท่านกำลังกำเริบมากๆเลยนะคะในกลุ่มนี้คุณหมอก็จะแนะนำยากดภูมิเช่นกันนะคะซึ่งจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันจากยากดภูมิในกลุ่มที่3ที่เป็น IgA ที่มาด้วยอาการไตรั่วนะคะอย่างไรก็ตามค่ะยาทั้งหมดนะคะที่หมอเล่าให้ฟังค่ะเพียงแต่ว่าหมอก็เล่าให้ฟังในภาพรวมนะคะเพราะว่าบางท่านจะสงสัยว่าIgA เหมือนกันเลยนะคะบางคนผู้ป่วย IgA ไปคุยกันเองนะคะทำไมท่านนี้ก็เป็น IgA นะคะท่านนี้ก็เป็น IgA เหมือนกันทำไมการรักษาถึงแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็จะขึ้นกับว่าณตอนที่ท่านมาค่ะท่านเป็น IgA แบบไหนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นกับว่าประโยชน์ที่ท่านจะได้รับกับผลข้างเคียงของยาที่หมอจะให้เนี่ยค่ะอันนี้เราจะต้องมีการชั่งน้ำหนักตลอดเวลานะคะว่าประโยชน์ที่ผู้ป่วยที่เราจะรักษาค่ะจะได้รับจะต้องมากกว่าผลข้างเคียงของยาที่คุณหมอจะสั่งให้นะคะสำหรับบางท่านนะคะยังสงสัยว่าเป็นไตอักเสบ SLE นะคะเหมือนกับไตอักเสบ IgA หรือเปล่าอันนี้ไม่เหมือนกันนะคะSLE เป็นไตอักเสบอีกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวหมอจะทำวิดีโอเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อๆไปอีกทีนึงนะคะอันนี้จะเป็นคนละอย่างกันกับไตอักเสบ IgA นะคะ
แล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะสามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ในวิดีโออื่นๆนะคะท่านใดต้องการทราบความรู้เกี่ยวกับ IgA นะคะอันนี้หมอจัดทำแยกในหมวดหมู่ใน playlist แล้วนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้ค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ